บอกไปไอ้เนี่ยบอกว่าระดมมาเดี๋ยวพอจะติดเซ็ตไอ้จะยืดเซ็ตไอ้เราจะเปิดเราช่วยไปวันนี้ให้เจอรอบนี้บอกแล้วว่าระดมไอ้เพิ่งได้แต่เราบอกว่ามันถูกนึงเหรอวันนั้นเด็ดLeo rồi nó lên cái tàn thì nó lên lên quả lên lên quả lên lên rồiวันนี้นั่งพูดดูเลย我本身嘛也是呀。这你妈的呀，回来了，你妈的呀，现在那么没有钱，你妈的，这些钱没养我，我包能吃不了，吃不了过来，根本就。现在包吗？
นี่ดอกเบิกเท่าไหร่เนี่ยพังเนี่ย เอาไก่ได้แหละพี่ปลาดังป้อน รอเร็วนะค่ะ เชื่อมต่อกับโทรศัพท์บอก ผักได้ผัก ได้เป็นจอไม่ต้องทางโทรศัพท์ใส่กันไม่ต้อง รถไฟกระเชื่อมได้แต่ขับมีแอปนะ เ
Short shorts? Short shorts. Okay, giving one of this one too. 20 baht.